นักวิจัยกลุ่มหนึ่งเข้ามาศึกษางูหลามงูเหลือมที่ฟาร์มในประเทศไทยและเวียดนามเป็นเวลากว่า1 ปีพบว่างูใหญ่ไร้พิษ2 ชนิดนี้มีศักยภาพเลี้ยงเพื่อเอาเนื้อได้ยั่งยืนกว่าปศุสัตว์หลายชนิดถ้าในอนาคตอันใกล้นี้งูหลามหรืองูเหลือมกลายเป็นเมนูเด็ดร้านดังคุณจะลองลิ้มชิมรสไหมหลายคนยังสับสนว่างูเหลือมกับงูหลามแตกต่างกันอย่างไรก็ต้องบอกว่างูหลามมีลำตัวที่ใหญ่กว่างูเหลือมแต่มีความยาวน้อยกว่าโดยงูหลามนั้นมีความยาวอยู่ที่ 1-3 เมตรส่วนงูเหลือมนั้นยาว 1-5 เมตรถ้าสังเกตจากลายบนหัวของงูทั้ง2 ชนิดที่สุดหัวของงูหลามลายจะดูคล้ายหัวลูกศรสีขาวหัวของงูเหลือมจะเป็นหัวลูกศรเหมือนกันแต่สีจะออกดำซึ่งหากจะสังเกตงูประเภทนี้ให้มองที่หัวก่อนเป็นอันดับแรกในเรื่องของความดุร้ายงูหลามไม่ดุร้ายเท่างูเหลือมแต่มักจะออกล่าเหยื่อบนบกหากพบเห็นงูแบบนี้หากินในน้ำสันนิษฐานได้เลยว่าเป็นงูเหลือมแต่ถ้าพบเห็นงูประเภทนี้บริเวณภาคใต้สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นงูเหลือมเพราะถิ่นกำเนิดของงูหลามไม่ได้อยู่ในบริเวณภาคใต้แต่จะพบได้ในภาคอื่นๆของประเทศไทยและงูเหลือมนั้นพบได้ทั่วไปสำหรับระยะเวลาการฟักไข่งูหลามนั้นจะใช้เวลาฟักไข่2 เดือนแต่งูเหลือมจะใช้เวลาฟักไข่3 เดือนหากพบเห็นงูประเภทนี้บนต้นไม้ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นงูเหลือมเพราะนิสัยของงูหลามไม่ชอบหากินบนต้นไม้นั่นเองงานวิจัยตีพิมพ์ในวารสาร Scientific Report ระบุว่าการทำฟาร์มงูหลามอาจเป็นหนทางหนึ่งในการรับมือกับความไม่มั่นคงทางอาหารในยุคที่โลกกำลังเผชิญกับ Climate Change หรือภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงสุดขั้วโดยจากการศึกษางูเหลือมและงูหลามพม่ากว่า 4,600 ตัวพบว่ามันโตไวมากในช่วงปีแรกใช้อาหารสำหรับกระบวนการเปลี่ยนอาหารเป็นน้ำหนักเนื้อน้อยกว่าสัตว์เลี้ยงในฟาร์มชนิดอื่นอย่างไก่วัวหมูแซลมอนหรือจิ้งหรีดแหล่งอาหารของงูก็หาได้จากท้องถิ่นเช่นสัตว์ฟันแท้จับในธรรมชาติผลพลอยได้จากหมูหรือไก่น้ำหนักงูจะเพิ่มเฉลี่ยวันละ 1.6 ออนซ์หรือประมาณ45 กรัมงูตัวเมียจะโตไวกว่าตัวผู้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยไม่กินเป็นเวลานานโดยที่น้ำหนักตัวไม่ได้ลดมากนักนั่นหมายความว่าการใช้แรงงานคนเพื่อให้อาหารจะน้อยกว่าฟาร์มสัตว์ทั่วไปนอกจากนี้งูยังกินน้ำน้อยมากในตอนเช้าแค่กินน้ำค้างเกาะบนเกล็ดก็เพียงพอกล่าวในทางทฤษฎีงูอยู่ได้โดยไม่ต้องให้อาหารเลยเป็นปีแดเนียล นาทัสผู้เชี่ยวชาญสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกหนึ่งในทีมวิจัยกล่าวว่าในโลกที่นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่า Climate Change จะทำให้สภาพอากาศแปรปรวนสุดขั้วจนสภาพแวดล้อมปรับตัวไม่ทันสัตว์ที่สามารถทนร้อนอยู่ได้ในภาวะอาหารขาดแคลนและยังสร้างโปรตีนได้อีกงูคือสัตว์ที่ให้ประสิทธิผลมากกว่าชนิดใดๆเท่าที่มีการศึกษามาสำหรับรสชาติเนื้องูในระหว่างทำการศึกษานาทัศน์ได้ลองกินทั้งงูบาร์บีคิวงูย่างงูผัดตลอดจนแกงงูและงูแดดเดียวได้ข้อสรุปว่ารสชาติคล้ายเนื้อไก่แต่มีกลิ่นมากกว่าเล็กน้อยข้อดีอีกอย่างของเนื้องูคือมันไม่มีแขนขาเวลาแล่แทบไม่มีของเหลือทิ้งนักวิจัยท่านนี้บอกว่าแค่นำมีดมา1 เล่มกรีดกลางก็จะได้เนื้อสัตว์1 ชิ้นความยาว4 เมตรไปเต็มขณะนั้นนักวิจัยยอมรับว่าคงไม่ง่ายที่เนื้องูจะเป็นเมนูของชาวตะวันตกและเขาไม่ได้มองไปถึงว่าจะเป็นทางออกของปัญหางูหลามพม่าที่ขยายพันธุ์ในบึงเอเวอร์เกรดรัฐฟลอริดากลายเป็นสัตว์ลุกลานต่างถิ่นจับกันไม่หวาดไม่ไหวในทุกวันนี้แต่อาจเป็นทางออกของเกษตรกรในประเทศแถบแอฟริกาที่ความไม่มั่นคงทางอาหารเป็นปัญหารุนแรงมากขึ้นทุกทีและเทคโนโลยีก้าวตามไม่ทันกับสภาพอากาศแปรปรวนสุดขีดอย่างถ้าเกษตรกรที่จับหนูที่กัดกินข้าวโพดในไร่เอาไปเลี้ยงงูหลามสักตัวก็อาจจะได้โปรตีนชั้นดีสำหรับรับประทานส่วนประเทศไทยก็คงไม่ง่ายเช่นกันที่เนื้องูจะเป็นวัตถุดิบจานเด็ดในร้านดังแต่อาจถูกใจสายเปิดพิสดารที่อยากลิ้มลองความแปลกแล้วถ้าเป็นคุณล่ะจะลองชิมหน่อยไหมมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ